วันนี้ทริปยังเกาะห้วยแคนเนาะห้วยแคนเต่างอยนะครับสมาชิกทั้งหมด2 4 6 8 9 คันนะครับนี่คือผู้นำทางเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้าน CF 300นะครับมีน้องจากอุดรสารคามนะครับน้องจากไสครับอุดรครับอุดรเคยเห็นว่าครับรถคันใหญ่มี2 แห่งครับเฮ้ยสุดยอดนะครับมีเจ้าบ้านอีกผู้หนึ่งตามประกบไทยนะครับเอามือนี่สอนมาเป็นภาระอีกแล้วภาระของลูกหลานภาระของลูกหลานไอ้ยะวันนี้เอาแขกอุดรมาเที่ยวสกลนะครับอะไรวะยูทูบเปิดห้องกันตายอยู่นี่
เดิมครับยางเดิมปล่อยดับปล่อยดับปล่อยดับปล่อยขาดับปล่อยขาดับถ้าขึ้นไม่ได้ปล่อยขาดับเบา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 ปล่อยขาเบาเบายางเดิมนะครับไปยาวเลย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 อย่าพ่นอย่าพ่นชันครับไปไปยาวเลยยาวเลยไปเลยไปเลยทางเดิมนะครับเลื่อนครับเลื่อนเลื่อนรถมาคืออย่างอ่อนแท้
จ็บบ่ล่ะเจ็บไหมครับเจ็บเนี่ยรถทับบ่ มาครับพี่เรื่องนั้นถามขอบคุณครับ วันนี้ตัวแรงฮะโอ้ยไปเบื่อ ล้มเยอะเลยจริง ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปเลยดูบรรยากาศเขาที่สูงที่สุดในภูเก็ตนะครับ ตอนนี้อยู่ไหนครับ ภูเก็ตนะครับ ภูเก็ต จังหวัดสกลนคร ตรงนี้คือจุดอะไรครับ จุดเลนบักดี้ เรียนมักดี เอ๋ เอาของมามันมาตามนี่เนี่ย เกิดเมื่อนี้2,000เนี่ยเด้อมันจะโดดได้ให้ว่าให้โดดได้เนี่ยโดดได้ โอ้ยหายเล่าเนี้ยเราสิโดน อย่าห้ามเว้ยมันถึงจะคนเนี้ยมันไม่ได้ ก็เอาแล้ว โอ้ยห้ามเนี่ยมาพี่เอาอย่าห้าม เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะอย่าห้าม
ตัวหลังเฮ้ยเสียงภูเขามาจากไหนเนี่ย เอาไปจากไหนเนี่ย เฮ้ยคุณจะเทพขนาดนั้นเลยไม่ได้นะ โอ้เป็นอะไรกันอยู่นะตัวตึงนะตัวตึง เบิ้งตัวถึงตัวถึงเข้ามา ไปหน้าให้มันสุดบ้างไปเทคเลย ไปเลย ไปไหนเทพบ่ถูกสกัดดาวรุ่งด้วยต้นไม้ อดมาหลุมสักมุมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา เจ้าไปสอนเจ้าไปเรียนมาแต่เส นี่นะเดี๋ยวมันลมมั้งเดี๋ยวไหม เอาขึ้นนะ ลมถือคางอยู่มันลมไปฟังนั่นมันเหี่ยวล่ะตัวเม็ดน้ำมันนี่วะไม่ได้โม้ คุณฟุกเฉยดอก โอ้บุกไปสั่นเขาอ่านไล่อยู่ เฮ้ยคนขี้ขึ้นมาได้ก่อนโม ไม่ได้โม้ครับ ผมถือต้นไม้สกัดดาวรุ่งเชื้อ แล้วก็มืดตาบนหัวตรงนั้นมันอยู่กับมันคือเขาคือพ่อชนมาที่นี่ อันนี้ส้นเลยเฮ้ยนี่ช็อตพอดีเลย
อะไรพี่ พี่จะขึ้นหรือพี่จะลงจะขึ้นหรือจะลง เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ เป็นอะไร ไปแล้ว โอ้ ขึ้นได้เฉย โอ้ เสียอย่างว่าเลย
ตัวขวัญมาฟังพี่เลย โอเค ลมรถมาลมรถมาเลย คุณต้องข้ามตรงนี้ระบายอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้ยเยียนนครพนมนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามแมงหมดเลยตามแมง เฮ้ยเอาคันเล็กเอาคันเล็กคันเล็กคันเล็ก เออยกมันเหมือนสาวเริ่มจ๋าได้ไหมยกอย่างนี้เลย เอาอย่างเงี้ยมาทำอย่างเงี้ยมาทำเปลี่ยนสองมือแล้วครับเปลี่ยนสองมือแล้วคันเล็ก จำพอ จับคอเลย ตัวหมดแดงเต็มเลยวะอยู่ห้องหมด คนปั๊มรถ2 คนเว้ยดูบังดู มีแต่มือตึงอะมีแต่มือตึง มือโค้งนะครับ คนค่าเกียร์สองวะโอ้เจ๋าสุดยอดเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ขันมืดตึงขี่รถซ้ำนี่ก็อย่าไปเป็นมืดตึงเถอะไปฝึกมาไหมปานขึ้นได้ปลาตัวใหญ่เลยครับขี่รถลงอีกขี่ได้อีกยก เดี๋ยวไอขี่รถตัวลงไป ขี่มาเลยเดี๋ยวเนี่ยซ้อมไอ้ซ้อม อีหยังวะอะไรก็กู รถไอ้คือแรงแท้
ขึ้นรถดับ เฮ้ย